น่าสงสัยอยู่บริเวณนี้บ้างตรงนี้เลยไม่มีใครเลยนะคะ 按了葫芦起了瓢。พูดไปไหนก็ไม่เข้าใจหรอเป็นไงมีความคืบหน้าอะไรบ้างพวกเราเช็คแล้วนะครับเป็นไปตามที่เทียนบอกเลยว่าตานี้เป็นตาของสมาคมศึกษาวิจัยกีตวิทยาของประเทศเยอรมันครับซึ่งสมาคมนี้มีสำนักงานประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรครับมีพนักงานทั้งหมด9คนแล้วก็ทั้งหมดเป็นคนไทยครับมีผู้หญิง2คนคนหนึ่งเข้างานครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งตอนนี้ติดต่อไม่ได้เพราะว่าลางานอยู่ติดต่อไม่ได้เหรอแล้วคนที่ติดต่อไม่ได้เขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่พอเราเช็คหมดแล้วครับชื่อรัญญาครับผมอายุ19ปีแล้วก็เขามีหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วก็เช็คเกี่ยวกับแซมเปิลของแมลงครับผมโอเคเดี๋ยวผมส่งรูปไปพี่ดูแล้วกันหน่อยครับแล้วพี่ก็เช็คเองส่งมาส่งรูปให้ลูกพี่ด้วยรับทราบครับโอเคพี่งั้นแค่นี้ก่อนนะครับยังไงพี่ดูมือที่กำเลยครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยเราสวัสดีครับมันกลับมาเร็วจังอ่ะครับผมมีพาฝ่ายพิสูจน์หลักฐานไป2 คนไปกับผมครับไปเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาจากโต๊ะรัญญาซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบครับยังติดต่อเขาไม่ได้เลยตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้รัญญานี่เขาเป็นคนแบบไหนกันนะมีได้สอบปากคำจากเพื่อนร่วมงานมาแล้วครับเขาบอกว่ารัญญาเป็นคนรักสันโดษอยู่คนเดียวแล้วก็นอกเวลางานแทบจะไม่ติดต่อเพื่อนร่วมงานเลยครับในส่วนของญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดกันหมดมีแค่เขาอยู่ในเมืองนี้คนเดียวรักสันโดษใช่ครับอ๋องานเขาเกี่ยวกับแมลงด้วยนะครับเขามีแฟนไหมอันนี้ได้ถามเพื่อนร่วมงานมาแล้วเหมือนกันครับเขาบอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนไปรับไปส่งรัญญาที่ออฟฟิศอ๋อแต่ว่าพวกเราได้มีเก็บวิดีโอจากออฟฟิศที่ทำงานเขามาแล้วครับเพื่อที่จะได้เช็คว่าเขาติดต่อคนนอกหรือเปล่าได้ที่อยู่บ้านเขามาไหมได้มาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้รัญญาลางานอยู่ซึ่งลาไป15 วันแต่ยังไงก็ใกล้ครบกำหนดแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานบอกว่าเวลาลางานเนี่ยจะไม่ติดต่อกันเลยพอถึงเวลากลับมาทำงานก็พอแล้วซึ่งพวกเราจะติดต่อเขาเลยไหมครับเพราะว่าใครลางานก็คงไม่อยากให้ใครมารบกวนป่ะไม่รอแล้วล่ะขอเรื่องหมายค้นจับเลยเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเขาลาหยุดกลับมาโดยที่เขาไม่เป็นอะไร
ดี๋ยวฉันจะเป็นคนขอโทษเขาต่อหน้าเอง ครับผมรับทราบครับ ขอให้คุณกลับมาโดยที่ไม่เป็นอะไรกันเถอะผมจะขอโทษคุณต่อหน้าเลย สาธุเจอกันทีเฮ้ย ตกใจ ไหนเนี่ยผลการสอบสอบ ส่งเสียงหน่อยดิวะ ครับผมขอบคุณมากทำไมเปิดอันนี้อ่ะ นี่มันพระลำศพพบที่ในสวนสาธารณะวันนี้คุณกับเขานี่แหละ พี่ละวัตตายแล้วเหรอ ตายแล้ว จากการชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตพบว่าผู้ตายได้รับสารเสพติดเข้าไปในร่างกายปริมาณเยอะเกินไปทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน เป็นเหตุทำให้เสียชีวิต เวลาเสียชีวิตช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตี 2 ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ตอนนั้นผมชอบเขามากเลยนะไม่ได้ผ่านมาไม่นานเองอ่ะ เป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ ใช่มันจู่ๆตรงเพราะว่าเขาติดยาเสพติดอะรูปถ่ายที่เขาสับยาในห้องเปลี่ยนชุดที่โรงละครเนี่ยก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งในสื่อปังถึงต่างดังด้วยในตอนนั้นนะ ผู้ชายด้วยกันทำไมขี้เมาขนาดนี้วะ เอาเรื่องที่มีสาระหน่อย ในสถานที่เกิดเหตุ เจอเข็มฉีดยาหรือเปล่า ยังไม่เจอครับ ไม่เจอเหรอ ใช่ครับ ผมกับพักพวกหน่อยพิสูจน์หลักฐานยืนยันกันแล้ว ในที่เกิดเหตุนอกจากกระดาษนกที่กระเป๋าเสื้อเขาอะตอนนี้ก็ไม่เจอหลักฐานที่เป็นประโยชน์อะไรอีกเลย มันจะไม่เจอได้ยังไงวะ สารเสพติดปริมาณเยอะขนาดนี้นับตั้งแต่การฉีด จนถึงเขาเสียชีวิตมันมีเวลาตั้ง3 นาทีนะ มันจะไม่เจอเข็มฉีดยาเลยได้ยังไงอะ หรือจะเป็นซะว่ามีคนฉีดยาให้เขาแล้วเอาเข็มไปด้วย ฉลาดว่ะ ฉลาดขึ้นทุกวันเลยเว้ย จริงด้วย ไม่น่าล่ะ เขาถึงกำกับตุนไว้อะ อะไรอะ ยังไม่หุบยิ้มอีกพอมึงรู้แล้วมึงก็ควรที่จะรวมทีมไปสืบในสถานที่เกิดเหตุหรือเปล่าวะตอนนี้ ฮะ ครับอ่ะการไปกับฉันหน่อย โอเค ไป เร็ว เฮ้ย เอาสุนัขตำรวจไปด้วย ครับ ครับ พี่ชาย พี่ชายครับ ว่า เจอปัญหาแล้วครับ เก่งมากหนูหึจากจุดที่พี่ละวัตตายมาถึงตรงนี้ น่าจะประมาณ 15-16 เมตร ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาฉีดยาเองจริงๆทำไมเข็มฉีดยาไม่อยู่ข้างตัวเขาล่ะทำไมถึงโดนทิ้งห่างจากที่เกิดเหตุตั้ง 10 กว่าเมตร แต่ว่าถ้าคนอื่นฉีดทำไมถึงไม่เอาเข็มไปด้วยทำไมถึงทิ้งหลักฐานไว้ที่เกิดเหตุแบบนี้ ท่านนายรู้ได้ยังไงว่า เข็มเล่มนี้ เป็นเข็มที่เขาฉีดอะ จริงๆก็ยังมั่นใจไม่ได้ขนาดนั้น งั้นก็เอามัวเดี๋ยวเดาหาต่อไป หาต่อ ครับ
嗨，你脸色不太好，是没休息好吗？ ผมนอนไม่ค่อยหลับทุกคืนอยู่แล้ว กระดูกคอผมไม่ค่อยดีเนี่ยยังหาท่าที่นอนสบายไม่ได้เลย 那你有试过中医按摩吗？ ยังไม่เคยเลย 所以嘛，你可以试一下，虽然不能根治，但是可以缓解。 แล้วเทียนของคุณล่ะ 哦，他呀，他去学校报道了，明明是来留学的，可是来了快1个月了才去报道。 มีอะไรให้ผมช่วยไหม 哦，我在受害者的小肠里面找到一部分蛆虫，我刚把它们安置好。谢天谢地，有了它们，我们最终的结论肯定会更准确、更可靠。 ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกระยะเวลาที่พวกแมลงวันจะมาถึงศพที่ถูกเผาไหม้กับศพทั่วไปนั้นไม่เหมือนกัน ในสภาพแวดล้อมที่แห้งกร้านโดยทั่วไปแล้ว ระยะเวลาที่พวกมันจะมาถึงศพที่เผาไหม้จะเร็วกว่าศพที่ไม่เผาไหม้1 วัน ในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นน่าจะมาถึงล่วงหน้า4 วันศพนิดผ่านการเผาไหม้มาจนเกรียมที่จะรู้เวลาการตายที่แน่นอน ยังต้องจำลองอุณหภูมิระดับความชื้นและปัจจัยอื่นๆในที่เกิดเหตุก่อน หลังจากนั้นพวกเราก็จะทำการทดลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ 可是不管怎么样，它们肯定比我们现场采集的样本要更直接、更可靠。 ก็จริงนะ สู้ต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยสู้ๆนะวันที่12 สู้ต่อไปนะวันที่13 ดูจากลายนิ้วมือก็รู้ว่าโน้ตทั้งหมดนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เขียนไว้ ชัวร์เลยอะอีกอย่างจดหมายพวกนี้น่าจะมีความสำคัญกับพิรวัตรมาก ไม่งั้นเขาไม่เก็บไว้ข้างตัวแบบเหมือนสมบัติขนาดหรอก อีกอย่างนะ ในตัวเขาไม่พกเงินสักบาท มีแต่กระดาษตรงนี้ ใช้เล่ร่อนจะมีเงินได้ไง ถ้ามีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องมาเล่ร่อนแล้ว พวกแบบนี้หมายถึงกระดาษพวกนี้มีค่ามากกว่าเงินเนอะ แต่ดูจากข้อความที่เขียนไว้นี้ ก็ดูเป็นให้กำลังใจ ให้พีรวัตรเหมือนยินอยากทำอะไรสักอย่างอยู่นะ ดูนี่ดิ สู้ๆนะพารามเรียกเขาว่าพารามเด้ออาจจะเป็นแฟนคลับผู้หญิงก็ได้นะ ผมคิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงแฟนคลับธรรมดาแน่นอน ไม่งั้นพีรวัตรก็ไม่ให้ความสำคัญกับพวกกระดานกขนาดนี้หรอก เรื่องไร้สาระกันได้นะเขาเรื่องหลักกันดีกว่าฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม ฆาตกรรม แต่ว่าผมคิดว่ามันก็ไม่เชิงฆาตกรรมซะทีเดียว เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายที่มีนัยมากกว่า เพราะว่าที่จุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยคนเข้าออก มีแต่ของเขา อีกอย่างตามรายงานกับที่อาจารย์เขาพูดรวมถึงในข่าวคือติดยาเสพติด ซึ่งคนที่เสพยาเกินขนาดแล้วเสียชีวิตก็พบได้ทั่วไป อีกอย่างถ้าฆ่าตัวตายจริงๆอะเข็มต้องอยู่ข้างตัวเขาดิทำไมถึงต้องวิ่งไป10 กว่าเมตรเพื่อฝังเข็ม ถูกปะที่สำคัญระหว่างทางระหว่างจุดเกิดเหตุไปตรงจุดที่พบเข็ม ไม่มีรอยเท้าแม้แต่รอยเดียว นอกจากนั้นแล้วร่างที่เราพบก็ยังกำกระดุมไว้อีกซึ่งกระดุมเนี่ยถูกกำไว้แน่นนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาพยายามทำเพื่อรักษาเบาะแสเอาไว้ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเราจะพูดว่าเป็นฆาตกรรมมันก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ครับ คืออย่างแรกทำไมถึงไม่มีร่องรอยการทะเลาะวิวาท อย่างที่สองจากผลการชันสูตรรอยเข็มที่อยู่บนแขนของเขาก็เป็นตำแหน่งในการฉีดยาธรรมดานอกจากว่าเขาอยู่นิ่งๆให้ฆาตกรฉีด แต่ถ้าเป็นงั้นแล้วอ่ะทำไมฆาตกรถึงไม่เอาเข็มไปทำลายทิ้งทำไมถึงเอาเข็มวางไว้ในละแวกจุดเกิดเหตุ จริงปะ ตอนนี้หน่วยพิสูจน์หลักฐานของเราก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเข็มเล่มนี้เป็นเข็มที่ฉีดให้พีรวัตรก็ยังคงตรวจสอบอยู่ ใช่ไงครับ ซึ่งถ้าเข็มนี้มันไม่ใช่ มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่านี่เป็นคดีฆาตกรรม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า เข็มที่ใช้ก่อคดีฆาตกรรมจริงๆอาจจะโดนเอาไปแล้ว โอเค ถ้าเป็นคดีฆาตกรรม สถานที่เกิดเหตุคือ1 หรือ 2 ตอนนี้เราดูจากหลักฐานทั้งหมดนะ เราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าโน้ตทั้งหมดนี้
ที่ผู้หญิงเขียนไว้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรียวัฒน์แน่นอน แต่ผมกำลังสงสัยว่ามันอาจจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ชายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระดุมเม็ดนี้ แต่ก็แน่นอนว่ากระดุมเม็ดนี้มันอาจจะเป็นของพิรวัตรเองก็ได้เขาอาจจะชอบกระดุมเม็ดนี้เป็นพิเศษก็เลยพกติดตัวไว้ตลอด เนื่องจากเขาเคยเป็นตัวเอกในละครโขนที่เขาเคยเล่นไว้ เพราะฉะนั้นเขามีกระดุมเม็ดนี้ก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่แปลก สวัสดีครับครับผมครับไปเดี๋ยวนี้ละผู้กองครับพี่ชัยครับฝ่ายพิสูจน์หลักฐานแล้วให้เราไปพบเดี๋ยวนี้ครับ ตอนนี้เหรอ กาย เป็นไงบ้าง พวกนี้เป็นคลิปวงจรปิดที่เด๋อเอากลับมาจากที่ห้องของรัญญาดูในเนื้อหาของวิดีโอแล้วการทำงานของรัญญาที่นายทำงานค่อนข้างจะเป็นแบบแผนสัญชาติจันเจคนที่ติดตัวนั้นมีแค่เพื่อนร่วมงานดูไม่ออกว่าเขาสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานคนไหนเป็นพิเศษโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายแต่ว่าวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในห้องที่ของรัญญาเราพบสิ่งนี้ผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวในตำแหน่งนี้หลายครั้งทางเราก็เลยได้ตรวจสอบดูพี่รวัตรใช่พี่รวัตรแน่ๆแล้วเขาจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับรัญญา เชี่ยนี่มันเรื่องใหญ่นะเนี่ยว่าพี่รวัตรจะฆ่ารัญญาไม่น่าเอ๊ะแล้วเขาฆ่าสุพรรณกับจิราวิมลด้วยหรือเปล่าหรือว่าไปก่อนอีกคนนึงแต่ว่าถ้าเขาทำแบบนี้เขาทำไปทำไมอ่ะเขาฆ่ารัญญาเสร็จแล้วฆ่าตัวตายหนีความผิดนี่เหรอผมว่ามันไม่ค่อย make sense วะพี่ว่า make sense เหรอเฮ้ยนี่นายเป็นนักข่าวหรือเป็นตำรวจกันแน่วะตำรวจดิงั้นก็อย่าเอาแต่ถามดิวะควรจะสืบยังไงก็ไปสืบอย่างนั้นฉันสอนนายง่ายๆนะตอนนี้นายไปถามไรวินไปถามเขาว่าบนตัวของเพลวัตเนี่ยมีรอยสักไหมแล้วลองดูว่าเท้าขวาของเขามีนิ้วก้อยหรือเปล่าผมไม่ได้นะเดี๋ยวทำแค่นี้ง่ายกับนายสำหรับนายอ่ะการนายไปทำแทนแล้วกันแล้วนายก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในเมืองลองดูว่ามีการปรากฏตัวของพิรวัตรแล้วลองดูว่าเขามีความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกับใครบ้างเดี๋ยวก่อนนายไปตรวจสอบเข็มฉีดยานะลองดูว่ามันถึงไหนละครับเรื่องนี้ใหญ่นะข่าวรู้นะเว้ยไม่เราไม่ต้องสืบต่อไปละอะไรอย่างครับเหรอเราสองคนไปลองดูว่าความสัมพันธ์ของเพลวัตทางสังคมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะไม่ได้เจอกันแค่ปีกว่าๆก็ไปซะแล้วแถมไปอย่างหน้าหนาดแบบนี้ด้วย ในความทรงจำของคุณยายเนี่ยเขาเคยมีศัตรูคู่แค้นหรือเขาเคยทำให้ใครไม่พอใจไหมครับในเรื่องรามเกียรติ์น่ะมีแค่พระรามกับนางสีดาชายาของเขานะที่สามารถเปิดหน้าแสดงได้อ่ะนักแสดงคนอื่นๆได้แต่ใส่หัวโขนไว้นะคุณว่าพีรวัตรอ่ะที่แสดงเป็นพระรามอ่ะจะทำให้คนอื่นไม่พอใจแค่ไหนล่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงเสื่อมศัตรูคู่แค้นนะงั้นจะต้องเป็นนักแสดงนักดนตรีกับพระรองคนนี้แหละสองคนนี้เขาเป็นอาหลานกันเนื่องจากไม่อาจสั่นคลอนตำแหน่งพระเอกของพระรามได้ก็เลยร่วมกันน่ะใส่ร้ายเขา
เรื่องนั้นน่ะพีรวัตรเขารู้สึกเสียใจมากเขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำให้ละครโขนกับบทพระรามอ่ะต้องมาด่างพร้อยพีรวัตรอ่ะเขาพยายามเลิกยาแล้วนะแต่ว่าอาหลานคู่นั้นอ่ะไม่ปล่อยเขาไปหลานเขาน่ะยังคงล่อลวงพีรวัตรอ่ะให้ไปเสพยาอีกนะไม่รอแล้วเราไปหาเขาไปดิฉันจะพาคนไปหาพี่แต่พีรวัตรน่ะเขาเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ที่หาพบยากจริงๆนะมาพร้อมกับความอดทนความพยายามฝึกฝนน่ะไม่เกิน5 ปีก็ได้บทพระรามอ่ะที่เป็นตัวเด่นไปแล้วนะฉันน่ะมีลูกศิษย์มาเยอะสอนมาเยอะแต่ไม่น่าเชื่อเลยเขาเป็นแค่หนึ่งเดียวจริงๆเท่านั้นนะแต่เสพยาเสพติดน่ะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายทางโรงละครไม่มีทางให้เขาได้อยู่ต่อได้แล้วหลังจากที่ออกกันไป คุณยายกับเขาได้ติดต่อกันอีกไหมครับ เขาไม่อยากให้เราไปเจอเขาหรอกแล้วโรงละครนะครับ ยังมีที่อยู่บ้านเขาไหมครับ เขาจะมีบ้านที่ไหนกันฉันได้ยินมาว่าเขาสิ้นเนื้อประดาตัวไปจนต้องไปนอนที่ข้างๆถนนจริงสิเขาตายยังไงคะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการฆาตกรรมคือตอนนี้ทางเรายังไม่สามารถที่จะยืนยันอย่างแน่ชัดนะครับถ้าเขาจะฆ่าตัวตายนะฉันก็ไม่แปลกใจละเด็กคนนี้ดังตั้งแต่อายุยังน้อยจู่ๆก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แล้วคุณยายทราบไหมครับว่าหลานอาคู่นั้นเขาอยู่ที่ไหนครับพวกมันน่ะถูกจับตัวไปแถมโดนตัดสินลงโทษแล้วด้วยเวรกรรมมันตามทันจริงๆแล้วก็ออกมาหรือยังครับอันนี้ฉันก็ไม่รู้เธอไปเช็คหน่อยครับคุณยายครับคุณยายคิดว่าพีรวัตรเขามีแฟนไหมครับเขาทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมดให้กับละครโขนไปแล้วทุกๆวันเอาแต่มาฝึกละครที่โรงละครตั้งแต่เช้ายันมืดเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปมีแฟนล่ะแล้วคุณยายคิดว่าเขาจะฆ่าคนไหมครับเขาจะฆ่าคนเหรอเป็นไปไม่ได้ไอ้เชี่ยไอ้นี่มาทำอะไรของมันวะถ้าจับตาเฝ้าตำรวจขนาดนี้เลยเหรอตามลูกพี่กลับมาไหมครับรออีกเดียวยังไงนะมากันก่อนเดี๋ยวรีบตัวเวียวที่ได้มาให้หมดเอาด้วยว่าจะสตาร์อะไรอีกบ้างครับพวกมึงเคยเห็นคนนี้ไหมพวกมึงไม่ต้องทำเป็นไม่รู้กูสืบมาหมดละเขาอยู่กับพวกมึงมาตลอดพวกมึงแหกตาดูหน่อยนะกูเป็นตำรวจอีกอย่างถ้าพวกมึงรู้แล้วไม่บอกกูจะไม่ทำแค่ไล่พวกมึงออกไปแต่กูจะเอาพวกมึงทุกคนเนี่ยยัดเข้าตารางให้หมดใช่ครับเมื่อก่อนเขาก็อยู่กับพวกผมที่นี่แต่ตั้งแต่เมื่อวานเขาออกไปใช่ไหมพวกเราถึงตอนนี้เขายังไม่กลับมาเลยครับเขาเป็นแบบนี้บ่อยไหมพวกเราอะตกกลางวันเราก็ออกไปทำมาหากินข้างนอกพอกลางคืนเราก็กลับมากันที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านพวกเราครับพวกมึงรู้ใช่ป่ะว่าเขาเป็นดารารู้หลายๆคนก็รู้มีแต่คนมาส่งข้าวส่งน้ำให้เขาแฟนคลับเขาเยอะมาก
ดาราแล้วไง สุดท้ายมันก็นอนใต้สะพานเหมือนพวกเราอ่ะก็ใช่แล้ว ตอนนี้มันก็นอนใต้สะพานเหมือนมึงแล้วแต่มึงอ่ะเคยเป็นดาราไหม พอได้ละไม่ต้องพูดเยอะพูดทีละคนมึงพูดก่อน2 วันก่อนใครมาหาเขานะ 2 วันก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งก็ถือรูปแบบนี้แหละ เข้ามาถามเพื่อนผมที่ฝั่งนู้น ผมก็ได้ยินเขาเล่ามาอีกทีนึง รูปภาพเหรอ แต่มันไม่ใช่รูปภาพแบบนี้นะ ผู้ชายคนนั้นลักษณะเป็นไง ยังอยู่ในวัยรุ่นอยู่ อายุประมาณ30 กว่าครับ ยังหล่อมากด้วยนะครับ แล้วที่บอกว่ามีแฟนคลับมาส่งข้าวให้เนี่ยยังไงนะ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ หน้าตาโคตรสวยอย่างนี้เลย ส่งเข้ามาให้ผู้ชายคนนั้นนะทุกวันเลยครับ ไม่เคยขาดสักกระมื้อเลย เขาดงรักเธอ ใช่ แล้วเขายังเขียนกรให้ผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับ นี่เป็นกระดาษกรของเขาทั้งหมด คุณลองดู จดหมายพวกมึงเคยเห็นของพวกนี้ไหม เคยเห็นสิ ทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนั้นส่งมาเขาก็จะติดกระดาษนี้มา1 ใบอ่ะ ผมเห็นเขาเก็บสะสมไว้เยอะมากเลย แล้วของพวกนี้ไปอยู่ในมือคุณได้ยังไง ตอนนี้เขาเป็นอะไรไปหรือ ไม่ได้เป็นไรลูกผู้หญิง ผู้หญิงที่พวกมึงบอกว่ามาส่งข้าวให้นี่ใช่หน้าตาแบบนี้ปะ ใช่เลย คนนี้แหละ คนนี้แหละ ใช่เลย คนนี้แหละ ใช่ 我来了曼谷快1年了，都不知道有这么漂亮的地方。你来了才1个月就知道了。不过也是啊，你连红灯区什么样你都知道。这是瓦拉里路推荐给我的。我就说嘛，他对你的感情不一般。吃的是一般，不过这里视野超棒。哎，我呢就是想带你出来散散心。我之前也带师兄来过一次。哎。你尝尝这家的木吉托，好像和你在国内的不太一样。哎，等一下，你的意思是说，你早就知道这儿了，而且已经来过了，对吗？OK， 拜拜。哎，我错了。你哪儿错了？我应该第一时间就带你过来。什么都知道，就是做不到，是不是更可恶？非常可恶，但是我发誓绝对不会有下次。切，哎，不信你看，我为了和你多待一会儿，手机都关机了，谢绝一切外界联系。哎，你看那边，那边就是湄南河，夜景多漂亮，和我们山江一样。景天，你真的变了，变得舒展了，放松了。因为有你一直陪着我。还变得会说话了。当然了，还有瓦拉里洛的。不过我不带你来这儿，也不能全都怪我。那个马里奥用人用的也太狠了，我们平时见面的时间就很少。你看，瓦拉里洛也很需要我，不过也没像他那样。我刚夸完你会说话。我是在吃马里奥的醋。虽然我不相信，但是我愿意相信。不知道为什么，我看你变得油腔滑调的，我反倒挺开心的。我也很开心。
可以把心里想说的话都说出来。你看吧，我就说这个马里奥用人用的太狠。我跟你打个赌好不好？如果是马里奥，我给你100铢；如果是瓦拉里洛，你给我500铢。没问题，成交。 500铢，现结。手机怎么不开机啊？今天有比较重要的事情。金玲，你见过这个袖扣吗？为什么问我这个？你是说，是马里奥的？是吗？好像是见过，你确定？不敢完全确定，但是应该见他穿过有类似袖扣的衬衫。怎么了？这根袖扣是今天早上在这位死者手里发现的。这种袖扣不可能只生产这么一个吧？这种衬衫也不可能只生产马里奥那一件吧？那你看看这个 ，Burkina。怎么会这样？所以我才想要问你啊。问我？问题是我也不知道啊。你认识死者吗？见过吗？没有，一点印象也没有。Burkina。怎么会这样？所以我才会叫你过来的。